6 ราศีเงินไหลมาฟ้าเปิดทางก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพาดวงชะตากับอาจารย์สันวันนี้เป็นภาคพิเศษครับผมได้นำสาระความรู้ดีๆที่มีประโยชน์ต่อดวงชะตาต่อการใช้ชีวิตของกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชและลูกศิษย์ของผมทุกท่านทุกๆคนตามหัวคลิปเลยครับ6 ราศีเงินไหลมาฟ้าเปิดทางจะมี6 ลัคนาราศีที่ได้รับเกณฑ์ดีจากการโคจรโยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ในวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม เป็นช่วงรอยต่อของปี 2564 และปี 2565 ต้นปี จะมี 6 ลัคนาราศีครับที่จะได้อิทธิพลความเป็นมหามงคลจากการที่ดาวพระอาทิตย์เสวยตำแหน่งเทวีโชคร่วมกับพระพุธกับอาทิตย์เป็นคู่มิตรเป็นคู่ประชาสัมพันธ์เป็นคู่วิชาการส่งผลดีต่อ6 ลัคนาราศีที่ผมกำลังจะบอกจะให้ข้อมูลดังต่อไปนี้ครับอีกทั้งไม่ใช่แค่นั้นทั้ง12 ลัคนาราศีผมจะให้ข้อมูลทั้งหมดว่าการที่อาทิตย์อยู่ร่วมพุธได้ตำแหน่งเทวีโชคนี้ทั้ง12 ลัคนาราศีดวงชะตาจะดีจะต้องระมัดระวังจะต้องสังเกตอะไรบ้างโดยจะได้แบ่งเป็นช่วงแรก6 ลัคนาราศีที่มีเกณฑ์เงินไหลมาฟ้าเปิดทางต่อด้วยอีก4 ราศีที่มีดีและมีข้อควรระวังรวมถึงปิดท้ายอีก2 ลัคนาราศีที่ต้องระมัดระวังเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ2 ลัคนาราศีนี้จะเป็นลัคนาราศีใดและต้องระมัดระวังเรื่องอะไรรวมกันแล้ว6 บวก 4 บวก 2เป็นทั้ง12 ลัคนาราศีทุกคนที่ชมรายการผ่านดวงชะตากับอาจารย์สันจะได้ข้อมูลครบทั้ง12 ลัคนาราศีฝากทุกๆคนช่วยแชร์กันออกไปครับให้กัลยาณมิตรให้คนที่เราหวังดีได้รับชมได้รู้จังหวะการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายราศีของดวงดาวโดยเฉพาะดาวพระอาทิตย์ที่จะเข้าทับกับดาวพระพุธตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2564 นี้ทั้ง 12 ลัคนาราศีจะเริ่มจาก 6 ลัคนาราศีก่อนนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปชมกันในคลิปได้เลยครับลัคนาราศีเมษสำหรับลัคนาราศีเมษอยู่หนึ่งในลัคนาราศีที่มีเกณฑ์ดวงชะตาที่ดีเงินไหลมาฟ้าเปิดทางดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะจะโคจรเข้าสู่เรือนสุภะตีโกนต่อลัคนาราศีเมษอาทิตย์ได้ตำแหน่งเทวีโชคร่วมกับดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนสหัชชะมาอยู่ในภพสุภะที่หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองความดีงามการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆของชาวลัคนาราศีเมษจะมีเกณฑ์บังเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 16 ธันวาคมจนถึง 14 มกราคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินการใช้ชีวิตสิ่งดีๆทั้งหลายกำลังจะบังเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษอีกทั้งดาวพฤหัสช่วงนี้โคจรไปอยู่ในเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภราภผลเงินก้อนใหญ่ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะครับเมื่ออาทิตย์เข้าสู่เรือนสุภะอาทิตย์จึงส่งพลังงานเทวีโชคไปถึงพฤหัสบดีอาทิตย์เป็นมิตรกับคู่อาทิตย์กับพฤหัสเป็นคู่มิตรกันอาทิตย์ร่วมพุธส่งพลังงานไปถึงพฤหัสที่เรือนราภะราศีมีนทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานและการเงินทำไมถึงบอกว่าการงานด้วยครับเพราะดาวพระเสาร์ตอนนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเกษตราธิบดีแปลว่าความมั่นคงแปลว่าความแข็งแกร่งแปลว่าความยิ่งใหญ่อีกทั้งไม่เท่านั้นครับดาวพฤหัสแม้ไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแต่ก็ไปตกเรือนมรณะชาวลัคนาราศีเมษอาจจะเป็นกังวลดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษเมื่อไปตกเรือนมรณะย่อมจะต้องระมัดระวังสูญเสียของอันเป็นที่รักทั้งจากเป็นจากตายจะต้องระมัดระวังสูญเสียทรัพย์สินเงินทองต้องระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความเครียดแต่ในทางตรงกันข้ามความเป็นเกษตราธิบดีหากตัดคำว่ามรณะไปแล้วจะส่งพลังงานความเป็นเกษตราธิบดีไปที่
พระราหูเจ้าเรือนกระดุมพระเนื่องจากอังคารเล็งดาวพระราหูที่อยู่ที่เรือนกระดุมพระราหูเดิมได้ตำแหน่งนิดเป็นตำแหน่งที่ตกต่ำเข้ามาอยู่ในเรือนกระดุมพระเท่ากับลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ถูกราหูค้นทรัพย์แต่การที่ดาวพระอังคารเล็งกับดาวพระราหูอังคารกับราหูเป็นคู่ธาตุลมส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษมีกำลังอีกครั้งครับมีเกณฑ์ที่จะทิ้งสลัดของเก่าที่ไม่ดีออกครับเริ่มต้นสิ่งใหม่แต่จะต้องเหนื่อยนะครับเหนื่อยเพราะเสาไปอยู่เรือนกัมมะเหนื่อยเพราะอังคารเล็งกับราหูแต่เหนื่อยแล้วจะได้ดีเหนื่อยแล้วจะรวยเหนื่อยแล้วจะได้เงินจึงเป็นที่มาครับที่ผมพยากรณ์ทั้งหมดนี้ว่าชาวลัคนาราศีเมษโดยสรุปเมื่อดาวอาทิตย์โคจรโยกย้ายราศีตั้งแต่วันที่16ธันวาคมเป็นต้นไปเสวยตำแหน่งทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเทวีโชคซึ่งหมายถึงแต่ความสิริมงคลความเป็นมงคลนั้นจะบังเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษอย่างแน่นอนครับอย่างน้อยดาวอาทิตย์1ในดาวทั้ง10ดวง1ในมหาทศดาราดาวใหญ่ในจักรวาลที่ส่งผลต่อดวงชะตาต่อโลกมนุษย์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายต่อมนุษย์ทุกคนครับก็โคจรเป็นผลดีโคจรส่งความสำเร็จความเป็นสิริมงคลเปิดทางให้ชาวลัคนาราศีเมษแล้วครับในช่วงรอยต่อระหว่างปี 2564 ไปจนถึงปี 2565 นี้ชาวลัคนาราศีเมษจึงมีเกณฑ์เงินไหลมาฟ้าเปิดทางแน่นอนครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดลัคนาราศีเดียวกันกับเพื่อนของท่านกับญาติของท่านกับมิตรของท่านหรือท่านอาจจะเห็นคนอื่นว่าเกิดลัคนาราศีเดียวกับท่านทำไมดวงชะตาจึงไม่เหมือนท่านเลยครับสิ่งนี้ครับผมจะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจครับว่าสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ทั้งหมดมาแล้วนั้นเป็นการพยากรณ์จากดวงดาวที่มีการโคจรโยกย้ายโดยเฉพาะดาวอาทิตย์กับดาวพระพุธเพียงเท่านั้นครับยังไม่ได้พยากรณ์ถึงดาวทั้ง10ดวงยังไม่ได้พยากรณ์ถึงพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านที่มีความแตกต่างกันออกไปคนเกิดแต่ละลัคนาราศีแม้ลัคนาราศีเดียวกันแต่ตอนเกิดดาวทั้ง10ดวงโคจรสถิตอยู่คนละที่คนละภพคนละภูมิกันครับถ้าหากท่านอยากจะรู้ดวงชะตาของท่านอย่างแท้จริงครับเพื่อใช้ในการวางแผนชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือท่านต้องการนำไปประกอบธุรกิจครับเพื่อให้อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นวางแผนการทำการตลาดครับ Marketing Plan Business Planning หรืออื่นๆอีกมากมายหรือบางคนจะนำไปประกอบอาชีพหรือเรียนรู้เพื่อประดับความรู้ไว้ก็ตามครับในวันที่ 18-19 ธันวาคม 2564 ส่งท้ายปีนะครับตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นวงเล็บไว้อาจจะเกินเวลาจนถึงทุ่มหนึ่งก็ได้นะครับผมจะเปิดสอน2 วันเต็มๆครับโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานจะมีการทำเวิร์กช็อปจะมีการสอนตั้งแต่พื้นฐานจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเป็นศูนย์จนถึงขั้นที่ท่านสามารถพยากรณ์ได้เบื้องต้นในพื้นฐานใครสนใจครับเจอกับผมตัวเป็นๆมาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำเรียนรู้กันแบบสมัยใหม่ติดต่อเข้ามาได้ครับทางLINEและเบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับอีกทั้งในช่วงต้นเดือน 4 ธันวาคม 2564 มีปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสเกิดขึ้นใครอยากร่วมบุญกับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราใครอยากส่งดวงชะตาเข้ามาร่วมประกอบพิธีกรรมในการหนุนดวงชะตาเปิดดวงชะตาพิธีกรรมวันนั้นจัดขึ้นเวลา 17:09 นาทีนะครับรวมทั้งจะมีการสวดมนต์เจริญภาวนามีการแผ่เมตตามีการขอกรรมากรรมถอนคำสาปแช่งสาบานด้วยสามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันครับที่ LINE ID เบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะนำไปถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานรวมถึงถ้ายังมีงบประมาณเหลืออยู่เราจะไปสมทบทุนในการสร้างพระประธานที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัยจังหวัดมหาสารคามครับลัคนาราศีเมถุนสำหรับชาวเมถุนครับอยู่1 ใน 6ลัคนาราศีครับที่มีเกณฑ์เงินไหลมาฟ้าเปิดทางอาทิตย์เจ้าเรือนสหัชชะจะโคจรโยกย้ายราศีในวันที่ 16 ธันวาคม 2564
ก่อนหน้านี้ดาวสหัชชะคือดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในเรือนอริร่วมกับพระอังคารอาทิตย์กับอังคารเป็นคู่ศัตรูแล้วยังโคจรไปอยู่ในเรือนอริอีกต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยทะเลาะวิวาทการมีปัญหากับคนไม่ว่าคนร่วมงานเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมถนนกับคนในครอบครัวปัญหาเรื่องคนเนี่ยทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์มีปัญหามาตลอดครับแต่ต่อจากนี้ดาวพระอาทิตย์จะโคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคโชคแห่งเทวีร่วมกับดาวพระพุธคู่ประชาสัมพันธ์ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภเกิดความสำเร็จได้เงินได้ทองโด่งดังมีชื่อเสียงเพราะดาวอาทิตย์เข้าบ้านดาวพฤหัสโคจรอยู่เรือนสุภตีโกณชาวลัคนาราศีเมถุนตั้งแต่8พฤศจิกาอยู่แล้วครับพฤหัสเขาไปรอทำหน้าที่แล้วเมื่อดาวอาทิตย์เข้ามาในบ้านเติมน้ำมันเติมพลังให้ดาวพฤหัสเท่ากับว่าดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์ส่งผลตรงต่อชาวลัคนาราศีเมถุนเลข1กับเลข5อาทิตย์เป็นมิตรกับครูอีกทั้งยังมีเลข4ด้วยครับ1 4 5อาทิตย์พุธพฤหัสเป็นกลุ่มเลขนักปราชญ์เป็นกลุ่มเลขแห่งความโด่งดังเป็นกลุ่มเลขแห่งสติปัญญายังได้ความเป็นเทวีโชคของดาวอาทิตย์ไปอีกด้วยส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเชื่อมต่อระหว่างปลายปี 2564 ไปจนถึงต้นปี 2565 อย่างแน่นอนครับเรื่องที่ควรระวังมีไหมก็ยังมีอยู่ครับเรื่องอริศัตรูคู่แข่งคนอิจฉาริษยาก็ยังมีคนที่เขาจ้องท่านไม่หวังดีกับท่านอยู่รอบกายท่านอันนี้ยังต้องระวังอยู่อีกทั้งพระศุกร์กับพระเสาร์ยังอยู่ในเรือนมรณะจะต้องระมัดระวังเรื่องความรักครับระมัดระวังเรื่องความเข้าใจผิดความรักไม่ใช่แค่หญิงสาวความรักกับคนใกล้ชิดเพื่อนสนิทหุ้นส่วนจะต้องถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันอาทิตย์เล็งลัคนาดีก็จริงนำโชคนำราบนำความสำเร็จนำตำแหน่งชื่อเสียงหน้าที่การงานความโด่งดังมาให้ก็จริงแต่ต้องระมัดระวังคนอิจฉาริษยาต้องระมัดระวังความใจร้อนทั้งของเราทั้งของคนอื่นต้องระมัดระวังเรื่องร้อนๆครับเพราะอาทิตย์เป็นธาตุไฟเป็นไฟที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลครับเมื่อให้คุณใครธาตุไฟเนี่ยอาจจะทิ้งบาดแผลบางสิ่งบางอย่างไว้ได้บ้างครับแต่ไม่ต้องกังวลไปสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเพราะอาหารที่อร่อยครับก็ต้องมีรสชาติที่ร้อนแรงบ้างเป็นบางอย่างครับมันต้องเผ็ดมันต้องร้อนบ้างไม่งั้นมันไม่อร่อยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับจึงเป็นที่มาที่ผมได้พยากรณ์ไปว่าชาวลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์เงินไหลมาฟ้าเปิดทางตั้งแต่ช่วงปลายปี 2564 เชื่อมต่อต้นปี 2565 อย่างแน่นอนครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดลัคนาราศีเดียวกันกับเพื่อนของท่านกับญาติของท่านกับมิตรของท่านหรือท่านอาจจะเห็นคนอื่นว่าเกิดลัคนาราศีเดียวกับท่านทำไมดวงชะตาจึงไม่เหมือนท่านเลยครับสิ่งนี้ครับผมจะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจครับว่าสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ทั้งหมดมาแล้วนั้นเป็นการพยากรณ์จากดวงดาวที่มีการโคจรโยกย้ายโดยเฉพาะดาวอาทิตย์กับดาวพระพุธเพียงเท่านั้นครับยังไม่ได้พยากรณ์ถึงดาวทั้ง10ดวงยังไม่ได้พยากรณ์ถึงพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านที่มีความแตกต่างกันออกไปคนเกิดแต่ละลัคนาราศีแม้ลัคนาราศีเดียวกันแต่ตอนเกิดดาวทั้ง10ดวงโคจรสถิตอยู่คนละที่คนละภพคนละภูมิกันครับถ้าหากท่านอยากจะรู้ดวงชะตาของท่านอย่างแท้จริงครับเพื่อใช้ในการวางแผนชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือท่านต้องการนำไปประกอบธุรกิจครับเพื่อให้อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นวางแผนการทำการตลาดครับ Marketing Plan Business Planning หรืออื่นๆอีกมากมายหรือบางคนจะนำไปประกอบอาชีพหรือเรียนรู้เพื่อประดับความรู้ไว้ก็ตามครับในวันที่ 18-19 ธันวาคม 2564 ส่งท้ายปีนะครับตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นวงเล็บไว้อาจจะเกินเวลาจนถึงทุ่มหนึ่งก็ได้นะครับผมจะเปิดสอน 2 วันเต็มๆครับโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานจะมีการทำเวิร์กช็อปจะมีการสอนตั้งแต่
แต่พื้นฐานจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเป็นศูนย์จนถึงขั้นที่ท่านสามารถพยากรณ์ได้เบื้องต้นในพื้นฐานใครสนใจครับเจอกับผมตัวเป็นๆมาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำเรียนรู้กันแบบสมัยใหม่ติดต่อเข้ามาได้ครับทางLINEและเบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับอีกทั้งในช่วงต้นเดือน4 ธันวาคม 2564มีปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสเกิดขึ้นใครอยากร่วมบุญกับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราใครอยากส่งดวงชะตาเข้ามาร่วมประกอบพิธีกรรมในการหนุนดวงชะตาเปิดดวงชะตาพิธีกรรมวันนั้นจัดขึ้นเวลา 17:09 น.นะครับรวมทั้งจะมีการสวดมนต์เจริญภาวนามีการแผ่เมตตามีการขอกรรมากรรมถอนคำสาปแช่งสาบานด้วยสามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันครับที่ LINE ID เบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะนำไปถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานรวมถึงถ้ายังมีงบประมาณเหลืออยู่เราจะไปสมทบทุนในการสร้างพระประธานที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัยจังหวัดมหาสารคามครับลัคนาราศีสิงห์สิงห์เป็นอีกหนึ่งในลัคนาราศีที่มีเกณฑ์เงินไหลมาฟ้าเปิดทางครับเพราะอะไรเพราะดาวอาทิตย์ที่จะโคจรโยกย้ายในวันที่ 16 ธันวาคมเสวยตำแหน่งเทวีโชคดีเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาและราศีสิงห์โดยตรงนั่นเองครับเทวีโชคหมายถึงโชคของเทวีโชคที่ยิ่งใหญ่จะเป็นรองก็เป็นรองแค่ราชาโชคเท่านั้นอีกทั้งดาวพระอาทิตย์ดาวประจำตัวไปอยู่ในมุมตีโกนอยู่ในเรือนปุตตะมุมตีโกนเนี่ยห่างกัน5ราศีระหว่างลัคนากับราศีที่เกิดเหตุครับเพราะฉะนั้นปุตตะสุภะถือเป็นมุมตีโกนเป็นมุมส่งผลดีมากกว่าผลร้ายอยู่แล้วอีกทั้งดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนกระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินก็ยังโคจรไปรออยู่ในเรือนปุตตะครับจะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์มีโชคเกี่ยวกับเรื่องเด็กมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเพราะบุตรบริวารเพราะลูกน้องมีเกณฑ์ที่จะมีรายรับรายได้มีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองเข้ามาในชีวิตอีกทั้งมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้หยิบจับโปรเจกต์ใหม่ๆได้มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมากขึ้นครับในการประกอบธุรกิจการงานการเงินเท่านั้นยังไม่พอครับความที่ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเทวีโชคตรงนี้ในปี 2564 นี้ความเป็นเทวีโชคของดาวพระอาทิตย์จะส่งผลตรงไปที่ดาวพฤหัสที่กำลังโคจรเล็งลัคนาราศีสิงห์ในรอบ 12 ปีอยู่ส่งผลให้ดาวพระพฤหัสยิ่งมีกำลังมากขึ้นเพราะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนี่คือคำกรเบื้องต้นของดาวคู่มิตรครับอาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โฉมตูพุธนงยาวสุขปากหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาร์เป็นมิตรต่อกันเมื่ออาทิตย์เป็นมิตรกับครูอาทิตย์ก็คือดาวอาทิตย์เป็นมิตรกับครูก็คือครูคือดาวพฤหัสนั่นเองคือดาวบรมครูย่อมส่งผลดีเพราะอาทิตย์เข้าบ้านพฤหัสส่งพลังงานเทวีโชคไปให้กับพฤหัสอีกทั้งมีดาวพระพุธร่วมอาทิตย์ด้วยครับดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินส่งพลังงานไปที่เรือนปัตตนิที่หมายถึงหุ้นส่วนคู่ครองแดนไกลต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาเป็นมุมเป็นภพที่7ของลัคนาราศีสิงห์เปรียบเสมือนเรานำสปอตไลท์สวยๆสปอตไลท์ดีๆไปติดไว้ตรงข้ามกับตัวเราแล้วเราไปอยู่บนเวทีแล้วเปิดสปอตไลท์มาชาวลัคนาราศีสิงห์จึงมีออร่ามีความโดดเด่นมีโอกาสมีความสำเร็จบังเกิดขึ้นในดวงชะตาอย่างแน่นอนอีกทั้งอังคารกับราหูเล็งกันเป็นคู่ธาตุลมความเป็นเกษตราธิบดีความเป็นเกษตราธิบดีของดาวพอังคารจะส่งผลตรงให้พระราหูคืนจากความเป็นนิดครับราหูกับอังคารเพื่อร่วมกันเป็นคู่นักสู้คู่นักรบเล็งกันในเรือนกัมมะกับพันธุครับชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในการแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องการงานใครจะสอบชิงทุนใครจะสอบเพื่อเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ดีมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้เงินให้ทองให้ความสำเร็จช่วยเหลือต่อชาวลัคนาราศีสิงห์เพียงแต่ต้องระมัดระวังไว้บ้างเนื่องจากพระศุกร์พระเสาร์คู่ศัตรูไปอยู่ในเรือนอริศัตรูคู่แข่ง
ของชาวลัคนาราศีสิงห์จะดิ้นรนเป็นไฟครับจะรู้สึกเสียผลประโยชน์จะมีคนคิดไม่ดีคิดร้ายกับชาวลัคนาราศีสิงห์อีกทั้งลัคนาราศีสิงห์ยังต้องระมัดระวังไว้บ้างครับในเรื่องความรักเท่านั้นเองเพราะพระศุกร์กับพระเสาร์คู่อกหักไปตกในเรือนอดีตรวมถึงข้อพิพาทคดีความแต่ไม่ต้องกังวลครับด้วยความเป็นมหามงคลของดาวพฤหัสที่กำลังเล็งลัคนาเจอจรัสฉายแสงให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีบาเรียคุ้มกันรอบกายทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ระคายเคืองของชาวลัคนาราศีสิงห์ทั้งนามธรรมทั้งรูปธรรมนี่จึงเป็นเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลครับที่ผมได้พยากรณ์ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่เงินไหลมาฟ้าเปิดทางอย่างแน่นอนครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดลัคนาราศีเดียวกันกับเพื่อนของท่านกับญาติของท่านกับมิตรของท่านหรือท่านอาจจะเห็นคนอื่นว่าเกิดลัคนาราศีเดียวกับท่านทำไมดวงชะตาจึงไม่เหมือนท่านเลยครับสิ่งนี้ครับผมจะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจครับว่าสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ทั้งหมดมาแล้วนั้นเป็นการพยากรณ์จากดวงดาวที่มีการโคจรโยกย้ายโดยเฉพาะดาวอาทิตย์กับดาวพระพุธเพียงเท่านั้นครับยังไม่ได้พยากรณ์ถึงดาวทั้ง10ดวงยังไม่ได้พยากรณ์ถึงพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านที่มีความแตกต่างกันออกไปคนเกิดแต่ละลัคนาราศีแม้ลัคนาราศีเดียวกันแต่ตอนเกิดดาวทั้ง10ดวงโคจรสถิตอยู่คนละที่คนละภพคนละภูมิกันครับถ้าหากท่านอยากจะรู้ดวงชะตาของท่านอย่างแท้จริงครับเพื่อใช้ในการวางแผนชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือท่านต้องการนำไปประกอบธุรกิจครับเพื่อให้อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นวางแผนการทำการตลาดครับ Marketing Plan Business Planning หรืออื่นๆอีกมากมายหรือบางคนจะนำไปประกอบอาชีพหรือเรียนรู้เพื่อประดับความรู้ไว้ก็ตามครับในวันที่ 18-19 ธันวาคม 2564 ส่งท้ายปีนะครับตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นวงเล็บไว้อาจจะเกินเวลาจนถึงทุ่มหนึ่งก็ได้นะครับผมจะเปิดสอน 2 วันเต็มๆครับโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานจะมีการทำเวิร์กช็อปจะมีการสอนตั้งแต่พื้นฐานจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเป็นศูนย์จนถึงขั้นที่ท่านสามารถพยากรณ์ได้เบื้องต้นในพื้นฐานใครสนใจครับเจอกับผมตัวเป็นๆมาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำเรียนรู้กันแบบสมัยใหม่ติดต่อเข้ามาได้ครับทางLINEและเบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับอีกทั้งในช่วงต้นเดือน 4 ธันวาคม 2564 มีปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสเกิดขึ้นใครอยากร่วมบุญกับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราใครอยากส่งดวงชะตาเข้ามาร่วมประกอบพิธีกรรมในการหนุนดวงชะตาเปิดดวงชะตาพิธีกรรมวันนั้นจัดขึ้นเวลา 17:09 นาทีนะครับรวมทั้งจะมีการสวดมนต์เจริญภาวนามีการแผ่เมตตามีการขอกำมากรรมถอนคำสาปแช่งสาบานด้วยสามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันครับที่LINE ID เบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะนำไปถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานรวมถึงถ้ายังมีงบประมาณเหลืออยู่เราจะไปสมทบทุนในการสร้างพระประธานที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัยจังหวัดมหาสารคามครับลัคนาราศีตุลลัคนาราศีตุลเป็นหนึ่งในลัคนาราศีครับที่มีเกณฑ์เงินไหลมาฟ้าเปิดทางเนื่องจากอะไรครับวันที่ 16 ธันวาคมเป็นต้นไปดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวพระอาทิตย์ของชาวลัคนาราศีตุลจะโคจรโยกย้ายออกจากเรือนกระดุมพระเดิมอาทิตย์ร่วมกับพระอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูทับกันในเรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีตุลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลบางท่านอาจจะเกิดประสบพบเจอกับปัญหาทางด้านการเงินเกิดประสบพบเจอการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหากับคนรอบข้างเกี่ยวกับด้านของผลประโยชน์ได้บ้างครับรวมถึงอุบัติเหตุอุบัติภัยอะไรต่างๆคือพูดง่ายๆดวงยังไม่เปิด 100% แต่หลังจากวันที่ 16 โชค2เด้งครับเพราะเมื่อดาวอาทิตย์โคจรโยกย้ายไปแล้วครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนกระดุมพระจะได้ตำแหน่งเกษตรตาธิบดีโดยบริสุทธิ์ผุดผ่องนั่นส่งผลโดยตรงในเรื่องของร
ายได้การเงินผลประโยชน์สำหรับชาวลัคนาราศีตุลอีกทั้งดาวพระอาทิตย์จะโคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จกระดุมพระลาภะนั่นหมายถึงเรื่องการเงินชาวลัคนาราศีตุลเป็นลัคนาราศีเดียวที่ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและดาวเจ้าเรือนลาภะได้ตำแหน่งมาตรฐานที่เป็นมหามงคลทางโหราศาสตร์ในช่วงเชื่อมต่อระหว่างปลายปี 2564 ไปจนถึงต้นปี 2565 นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมกำลังจะพยากรณ์ว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลฟ้ากำลังจะเปิดทางแล้วเงินกำลังจะไหลมาเทมาส่งผลความสำเร็จครับให้ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์รวยข้ามปีสำเร็จข้ามปีครับช่วงรอยต่อปี 2564 จนถึงต้นปี 2565 จะเป็นช่วงเวลามหามงคลของชาวลัคนาราศีตุลที่ไม่นั่งงอมืองอเท้าที่ลุกขึ้นมาสู้กับปัญหาทุกๆปัญหาจะประสบความสำเร็จในดวงชะตาในทุกด้านอย่างแน่นอนไม่เพียงเท่านั้นครับเมื่อ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพฤหัสโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะนั่นหมายถึงชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์คลอดครับคลอดโปรเจกต์เริ่มสิ่งใหม่ใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือทำในสิ่งที่เราอยากทำในสิ่งที่เราจะสนุกกับมันครับและจะบังเกิดขึ้นเป็นผลประโยชน์ดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งความสำเร็จเวลาที่แท้จริงของชาวลัคนาราศีตุลเริ่มแล้วนะครับไม่ต้องรอถึงดาวพฤหัสเล็งลัคนาในปี 2566 วันที่ 19 เมษายนนั่นอีกก๊อกหนึ่งครับและจะมีชาวลัคนาราศีตุลกลุ่มหนึ่งที่มีความรู้โหราศาสตร์บอกกับผมว่ามฤตยูยังเล็งลัคนาอยู่เลยผมต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าหากเรามองดาวมฤตยูและจะรอมฤตยูโคจรออกจากการเล็งลัคนาราศีจะต้องรอถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 และมฤตยูก็จะโคจรถอยหลังมาเล็งลัคนาราศีตุลอีกทีในเดือนธันวาคม 2565 เพราะนั้นไม่ต้องไปสนใจครับเขาจะออกจริงเนี่ยคือปี 2566 ช่วงเดือนเมษาและจะมีดาวพฤหัสโคจรมาเล็งลัคนาราศีตุลส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลบังเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงนั้นครับแต่เอาช่วงนี้ใกล้ๆเราตัดมฤตยูออกไปก่อนครับแล้วมาดูดาวพฤหัสมาดูดาวอาทิตย์มาดูดาวอังคารมาดูดาวพุธครับดาว 3-4 ดวงนี้กำลังส่งผลดีกำลังขับเคลื่อนโยกย้ายไปอยู่ในมุมอยู่ในองศานวางตียางราศีที่ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะเรื่องของรายได้การเงินใครที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้ใครที่ติดขัดมาก่อนหน้านี้มันจะมีเกณฑ์ค่อยๆดีขึ้นครับและยิ่งถ้าในพื้นดวงของท่านดีอยู่แล้วดาวเดิมดีอยู่แล้วนะครับยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นไปอย่างแน่นอนทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้กล่าวมาแล้วนั้นจึงเป็นที่มาครับที่ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์เงินไหลมาฟ้าเปิดทางนั่นเองครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดลัคนาราศีเดียวกันกับเพื่อนของท่านกับญาติของท่านกับมิตรของท่านหรือท่านอาจจะเห็นคนอื่นว่าเกิดลัคนาราศีเดียวกับท่านทำไมดวงชะตาจึงไม่เหมือนท่านเลยครับสิ่งนี้ครับผมจะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจครับว่าสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ทั้งหมดมาแล้วนั้นเป็นการพยากรณ์จากดวงดาวที่มีการโคจรโยกย้ายโดยเฉพาะดาวอาทิตย์กับดาวพระพุธเพียงเท่านั้นครับยังไม่ได้พยากรณ์ถึงดาวทั้ง10 ดวงยังไม่ได้พยากรณ์ถึงพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านที่มีความแตกต่างกันออกไปคนเกิดแต่ละลัคนาราศีแม้ลัคนาราศีเดียวกันแต่ตอนเกิดดาวทั้ง10 ดวงโคจรสถิตอยู่คนละที่คนละภพคนละภูมิกันครับถ้าหากท่านอยากจะรู้ดวงชะตาของท่านอย่างแท้จริงครับเพื่อใช้ในการวางแผนชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือท่านต้องการนำไปประกอบธุรกิจครับเพื่อให้อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นวางแผนการทำการตลาดครับ Marketing Plan Business Planning หรืออื่นๆอีกมากมายหรือบางคนจะนำไปประกอบอาชีพหรือเรียนรู้เพื่อประดับความรู้ไว้ก็ตามครับในวันที่ 18-19 ธันวาคม 2564 ส่งท้ายปีนะครับตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นวงเล็บไว้อาจจะเกินเวลาจนถึงทุ่มหนึ่งก็ได้นะครับผมจะเปิดสอน2 วันเต็มๆครับโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานจะมีการทำเวิร์กช็อปจะมีการสอนตั้งแต่พื้นฐานจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเป็นศูนย์จนถึงขั้นที่ท่านสามารถพยากรณ์ได้เบื้องต้นในพื้นฐานใครสนใจครับเจอกับผมตัวเป็นๆมาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำเรียนรู้กันแบบสมัยใหม่ติดต่อเข้ามาได้ครับทาง
LINE และเบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับอีกทั้งในช่วงต้นเดือน4 ธันวาคม 2564 มีปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสเกิดขึ้นใครอยากร่วมบุญกับผมอาจารย์ซันมหาทุสดาราใครอยากส่งดวงชะตาเข้ามาร่วมประกอบพิธีกรรมในการหนุนดวงชะตาเปิดดวงชะตาพิธีกรรมวันนั้นจัดขึ้นเวลา 17 นาฬิกา 9 นาทีนะครับรวมทั้งจะมีการสวดมนต์เจริญภาวนามีการแผ่เมตตามีการขอกรรมากรรมถอนคำสาปแช่งสาบานด้วยสามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันครับที่ LINE ID เบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะนำไปถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานรวมถึงถ้ายังมีงบประมาณเหลืออยู่เราจะไปสมทบทุนในการสร้างพระประธานที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัยจังหวัดมหาสารคามครับลัคนาราศีพิจิกพิจิกเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่มีเกณฑ์เงินไหลมาฟ้าเปิดทางครับเนื่องจากดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกัมมะครับจะโคจรโยกย้ายออกจากลัคนาราศีพิจิกเข้าไปสู่ราศีธนูนั่นเองครับการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรโยกย้ายออกจากลัคนาราศีพิจิกนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเหมือนยิงปืนนัดเดียวครับได้นกถึง3 ตัวเลยทีเดียวครับทุกคนคงงว่าทำไมปืนนัดเดียวได้นกถึง3 ตัวเหตุผลทางโหราศาสตร์มีดังนี้ครับก่อนหน้านี้ดาวพระอาทิตย์โคจรทับลัคนาราศีพิจิกแต่บังเอิญดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกที่เป็นดาวอังคารเห็นอาทิตย์ไม่ได้เห็นอาทิตย์แล้วต้องใส่กันทุกทีเป็นศัตรูเห็นกันแล้วต้องตบตีต่อยแทงตีรันฟันแทงก่อกำเนิดให้ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะเกิดปัญหาขึ้นในดวงชะตาเกิดปัญหาขึ้นในชีวิตครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการงานเรื่องของสุขภาพเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรักเนื่องจากมีพระราหูอีก1 ดวงครับที่เล็งดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่ราหูเป็นพินทุบาทคือจุดเสื่อมราหูเป็นกีตาเกณฑ์องค์เกณฑ์คือความมงคลราหูให้ทั้งผลดีและผลร้ายชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่เมื่ออาทิตย์เข้ามาเล็งกับพระราหูเป็นคู่สุริยคราส1881เหมือนราหูอมอาทิตย์แล้ว4 ธันวาราหูก็ยังอมอาทิตย์อีกนะครับทับกันองศาสนิทอังคารก็เป็นศัตรูกับอาทิตย์เกิดความวุ่นวายเกิดเรื่องราวต่างๆมากมายหากชาวลัคนาราศีพิจิกคนใดพื้นดวงชะตาไม่ดีพื้นดวงชะตาไม่แข็งดาวแต่ละดวงโคจรตอนเกิดไม่ดีจะบังเกิดความเสียหายหรือมีปัญหาขึ้นในชีวิตเป็นแน่แท้นะครับแต่หลังจากที่ดาวอาทิตย์โคจรโยกย้ายวันที่16 ธันวาเป็นต้นไปครับที่บอกว่ากระสุนนัดเดียวได้นกถึง3 ตัวเพราะอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าการงานโคจรไปสู่เรือนกระดุมพระที่แปลว่าการเงินในราศีธนูเสวยตำแหน่งที่เรียกว่าเทวีโชคโชคแห่งเทวีฟังดูแล้วมงคลไหมครับใช่แล้วครับเป็นมหามงคลอย่างยิ่งต่อเรื่องของรายได้ต่อเรื่องของการเงินการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกไม่เพียงเท่านั้นครับดาวพระพุธที่โคจรนำหน้าลัคนาราศีพิจิกก่อนหน้านี้เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าราภผลประโยชน์โชคลาภไปได้ตำแหน่งปรเกษตรคืออ่อนแออ่อนแรงไม่มีความแน่นอนเลยในเรื่องการเงินเมื่ออาทิตย์เข้าไปได้ตำแหน่งเทวีโชคจึงไปฉุดครับไปช่วยไปกระชากดาวพระพุธคู่มิตรพระพุธกับอาทิตย์นี่เขาอยู่ใกล้กันอยู่แล้วในระบบสุริยะจักรวาลอาทิตย์แล้วมาพุธมาศุกร์มาโลกถูกไหมครับอาทิตย์กับพุธเป็นคู่ประชาสัมพันธ์เป็นคู่นักบาตรเป็นคู่มิตรกันส่งผลให้พระพุธฟื้นตื่นจากความเป็นปรเกษตรทำให้พระพุธกลับมามีพลังอีกครั้งครับส่งผลดีในเรื่องของการงานการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างจังเลยไม่เพียงเท่านั้นอังคารที่ก่อนหน้านี้หงุดหงิดงุ่นง่านที่ดาวอาทิตย์โคจรมาทับโคจรเข้าบ้านศัตรูมาเหยียบถึงหน้าบ้านศัตรูมาเหยียบจมูกก็จะคลายความหงุดหงิดอารมณ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกสมาธิปัญญาสติของชาวลัคนาราศีพิจิกจะบังเกิดความแข็งแกร่งเกิดปัญญาเกิดความมั่นใจตาจะสว่างครับอะไรที่มองไม่เห็นมาก่อนหน้านี้จะได้มองเห็นทั้งหมดเกิดพลังเกิดความแข็งแกร่งแล้วเท่านั้นยังไม่พอราหูเล็งอังคารครับเป็นคู่ธาตุลมถึงแม้มันจะดูรุนแรงราหูเลข8อังคารเลข3แต่ราหูเป็นกีตาเกณฑ์อังคารเป็นเกษตราธิบดีย่อมส่งผลดีในทางการแข่งขันต่อชาวลัคนาราศีพิจิกย่อมส่งผลดีให้สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกกำลังจะแข่งขัน
ขันกำลังตั้งเป้าหมายมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จดังเป้าหมายดังความหวังที่ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ตั้งไว้นั่นเองครับอีกทั้งยังมีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของความรักหุ้นส่วนอีกด้วยแต่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความมั่นใจในตัวเองหรือความเชื่อมั่นในตัวเองในช่วงนี้อยู่บ้างนะครับรวมถึงต้องระมัดระวังเรื่องเลือดเรื่องกรดไหลย้อนเพราะอังคารกับราหูเนี่ยเป็นดาวธาตุลมเมื่อลมมันปะทะกันแรงๆเนี่ยนะครับความดันกรดไหลย้อนระบบธาตุลมระบบเลือดในร่างกายเนี่ยจะต้องดูแลให้ดีนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับจึงเป็นเกณฑ์ที่ผมสรุปได้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่1 ใน 6ลัคนาราศีที่มีเกณฑ์เงินไหลมาฟ้าเปิดทางเชื่อมต่อระหว่างปลายปี 2564 จนถึงต้นปี 2565 นั่นเองครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดลัคนาราศีเดียวกันกับเพื่อนของท่านกับญาติของท่านกับมิตรของท่านหรือท่านอาจจะเห็นคนอื่นว่าเกิดลัคนาราศีเดียวกับท่านทำไมดวงชะตาจึงไม่เหมือนท่านเลยครับสิ่งนี้ครับผมจะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจครับว่าสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ทั้งหมดมาแล้วนั้นเป็นการพยากรณ์จากดวงดาวที่มีการโคจรโยกย้ายโดยเฉพาะดาวอาทิตย์กับดาวพระพุธเพียงเท่านั้นครับยังไม่ได้พยากรณ์ถึงดาวทั้ง10 ดวงยังไม่ได้พยากรณ์ถึงพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านที่มีความแตกต่างกันออกไปคนเกิดแต่ละลัคนาราศีแม้ลัคนาราศีเดียวกันแต่ตอนเกิดดาวทั้ง10 ดวงโคจรสถิตอยู่คนละที่คนละภพคนละภูมิกันครับถ้าหากท่านอยากจะรู้ดวงชะตาของท่านอย่างแท้จริงครับเพื่อใช้ในการวางแผนชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือท่านต้องการนำไปประกอบธุรกิจครับเพื่อให้อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นวางแผนการทำการตลาดครับ Marketing Plan Business Planning หรืออื่นๆอีกมากมายหรือบางคนจะนำไปประกอบอาชีพหรือเรียนรู้เพื่อประดับความรู้ไว้ก็ตามครับในวันที่ 18-19 ธันวาคม 2564 ส่งท้ายปีนะครับตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นวงเล็บไว้อาจจะเกินเวลาจนถึงทุ่มหนึ่งก็ได้นะครับผมจะเปิดสอน 2 วันเต็มๆครับโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานจะมีการทำเวิร์กช็อปจะมีการสอนตั้งแต่พื้นฐานจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเป็นศูนย์จนถึงขั้นที่ท่านสามารถพยากรณ์ได้เบื้องต้นในพื้นฐานใครสนใจครับเจอกับผมตัวเป็นๆมาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำเรียนรู้กันแบบสมัยใหม่ติดต่อเข้ามาได้ครับทางLINEและเบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับอีกทั้งในช่วงต้นเดือน 4 ธันวาคม 2564 มีปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสเกิดขึ้นใครอยากร่วมบุญกับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราใครอยากส่งดวงชะตาเข้ามาร่วมประกอบพิธีกรรมในการหนุนดวงชะตาเปิดดวงชะตาพิธีกรรมวันนั้นจัดขึ้นเวลา 17:09 นาทีนะครับรวมทั้งจะมีการสวดมนต์เจริญภาวนามีการแผ่เมตตามีการขอขมากรรมถอนคำสาปแช่งสาบานด้วยสามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันครับที่LINE ID เบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะนำไปถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานรวมถึงถ้ายังมีงบประมาณเหลืออยู่เราจะไปสมทบทุนในการสร้างพระประธานที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัยจังหวัดมหาสารคามครับลัคนาราศีธนูสำหรับชาวธนูครับการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรโยกย้ายเข้าทับลัคนาในวันที่ 16 ธันวาคม 64 นี้ส่งความเป็นมหามงคลสุภวมงคลให้กับชาวลัคนาราศีธนูอย่างจังครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสู่พระที่แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองชื่อเสียงความดีงามความดีบุญกุศลความสำเร็จครับโคจรเข้าทับลัคนาและอาทิตย์ยังได้ตำแหน่งเทวีโชคคือโชคแห่งเทวีจะเป็นรองก็แค่ราชาโชคเท่านั้นครับในเรื่องโชคลาภทับลัคนาไม่พอดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะที่ทับลัคนาชาวราศีธนูก่อนหน้านี้อ่อนแรงอ่อนกำลังเป็นปรเกษตรอาจจะให้โทษอาจจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเมื่อกลับกันอาทิตย์โคจรเข้าทับดาวพระพุธเป็นคู่ประชาสัมพันธ์อาทิตย์กับพุธเป็นดาวคู่มิตรกันเป็นคู่วิชาการส่งผลให้พระพุธเกิดความแข็งแกร่งได้พลังแห่งความเป็นเทวีโชคเท่านั้นไม่พอครับอาทิตย์เทวีโชคมา
มาอยู่บ้านพฤหัสเท่ากับอาทิตย์ส่งพลังงานไปหาพฤหัสพฤหัสก็สามารถส่งพลังงานมาหาอาทิตย์ได้อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนี่คือกรทางโหราศาสตร์ของดาวคู่มิตรทำให้ชาวลัคนาราศีธนูที่มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวครับมีโอกาสที่มีโชคลาภมีความสำเร็จซึ่งก่อนหน้านี้8 พฤศจิกายนพฤหัสดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูโคจรไปสู่เรือนสหัชชะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องไปพบเจอกับสหัชชะคืออะไรครับสังคมเพื่อนการติดต่อสื่อสารการไปเจอตัวละครใหม่ๆคนใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้จักก็จะได้รู้จักอะไรที่เราไม่เคยทำก็จะได้ทำอะไรที่เราคิดว่าอยากจะไปอยากจะเดินทางไปอยากจะโทรไปอยากจะติดต่อไปก็จะได้ทำมันทำให้ชาวลัคนาราศีธนูตั้งแต่หลัง8 พฤศจิกายนโดยเฉพาะเมื่ออาทิตย์เข้ามาทับลัคนาแล้วจะอยู่ไม่สุขครับจะมีไฟอีกครั้งมีพลังอีกครั้งชาวลัคนาราศีธนูหลายคนที่เก็บตัวเงียบในช่วงโควิดหลังจากนี้ท่านจะได้กลับมาทำบางสิ่งบางอย่างที่ท่านอยากทำที่ท่านสนุกและมีเกณฑ์ที่การเงินของท่านจะประสบความสำเร็จการงานของท่านจะประสบความสำเร็จส่งท้ายปี 64ต่อไปถึงปี 65ต้นปีเพราะดาวการเงินของท่านครับคือดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนำหน้าลัคนาดาวเจ้าเรือนลาภะแม้เป็นดาวคู่ศัตรูไปทับกับดาวพระเสาร์มีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินเสียทองมีเกณฑ์มีปัญหามีศัตรูมีคนอิจฉาหรือมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆในเรื่องการเงินแต่ดาวพระศุกร์เองก็ได้ตำแหน่งที่ดีครับได้ตำแหน่งเทวีโชคดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเพราะฉะนั้นเสาเกษตราธิบดีศุกร์เทวีโชคอยู่ในเรือนกระดุมพระต้องฝ่าฟันต้องผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดีก่อนปัญหาก่อนแล้วจะได้เงินแน่นอนครับหรือได้เงินมาแล้วอาจจะต้องตัดแบ่งไปบางส่วนก็ไม่เป็นไรแต่ต้องระมัดระวังอยู่บ้างครับคนอิจฉาเรื่องการเงินคนที่เป็นศัตรูกับเราหรือคิดไม่ดีกับเราเรื่องการเงินหรือจากเพื่อนจากมิตรกลายมาเป็นศัตรูเพราะเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงินอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอยู่บ้างนะครับหรือมีการน้อยอกน้อยใจแต่ดาวอาทิตย์ที่ทับลัคนาคราวนี้ครับเป็นดาวเทวีโชคส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูผมบอกได้เลยครับหากพื้นดวงท่านไม่แย่เตรียมรับเงินรับทองก้อนใหญ่ได้เลยช่วงปลายปี 2564 ต่อต้นปี 2565 นี้แต่อีกเรื่องที่ชาวลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายไปแล้วนะครับปุตตะคือบุตรบริวารลูกน้องลูกศิษย์คนที่มีอายุน้อยกว่าด้วยไม่ใช่ลูกน้องไม่ใช่ลูกศิษย์ไม่ใช่ลูกไม่ใช่บุตรบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าโคจรไปอยู่ในเรือนวินาศเจ้าเรือนปุตตะคือดาวอังคารโคจรไปอยู่เรือนวินาศได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีบุตรบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าจะสร้างปัญหาให้จะแทงข้างหลังอันนี้ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องระมัดระวังปัญหาเก่าๆจะกลับมาอีกครั้งปัญหาที่ซุกใต้พรมปัญหาเดิมๆปัญหาที่เราไม่เคยเห็นมองไม่เห็นมันจะก่อเกิดปัญหาให้ชาวลัคนาราศีธนูหนักใจอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังครับแต่เรื่องดีเยอะกว่าเรื่องที่ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะรับโอกาสดีๆเรื่องการงานเรื่องการเงินไม่แพ้ราศีใดใน12ราศีเลยครับขอให้ชาวลัคนาราศีธนูตั้งใจมุ่งมั่นมีสติมีสมาธิให้ดีสำเร็จแน่นอนการเงินการงานความสำเร็จในชีวิตเข้ามาแน่นอนครับทั้งหมดทั้งมวลนี้จึงเป็นที่มาที่ผมได้พยากรณ์ไปครับว่าชาวลัคนาราศีธนูเป็น1 ใน 6ลัคนาราศีที่มีเกณฑ์เงินไหลมาฟ้าเปิดทางส่งท้ายปี 2564 เชื่อมต่อปี 2565 อย่างแน่นอนครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดลัคนาราศีเดียวกันกับเพื่อนของท่านกับญาติของท่านกับมิตรของท่านหรือท่านอาจจะเห็นคนอื่นว่าเกิดลัคนาราศีเดียวกับท่านทำไมดวงชะตาจึงไม่เหมือนท่านเลยครับสิ่งนี้ครับผมจะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจครับว่าสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ทั้งหมดมาแล้วนั้นเป็นการพยากรณ์จากดวงดาวที่มีการโคจรโยกย้ายโดยเฉพาะดาวอาทิตย์กับดาวพระพุธเพียงเท่านั้นครับยังไม่ได้พยากรณ์ถึงดาวทั้ง10ดวงยังไม่ได้พยากรณ์ถึงพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านที่มีความแตกต่างกันออกไปคนเกิดแต่ละลัคนาราศีแม้ลัคนาราศีเดียวกันแต่ตอนเกิดดาวทั้ง10ดวงโคจรสถิตอยู่คนละที่คนละภพคนละภูมิกันครับถ้าหากท่านอยากจะรู้ดวงชะตาของท่านอย่างแท้จริงครับเพื่อใช้ในการวางแผนชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือท่านต้องการนำไปประกอบธุรกิจครับเพื่อให้อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นวางแผนการทำการตลาดครับ
Marketing Plan Business Planning หรืออื่นๆอีกมากมายหรือบางคนจะนำไปประกอบอาชีพหรือเรียนรู้เพื่อประดับความรู้ไว้ก็ตามครับในวันที่ 18-19 ธันวาคม 2564 ส่งท้ายปีนะครับตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นวงเล็บไว้อาจจะเกินเวลาจนถึงทุ่มหนึ่งก็ได้นะครับผมจะเปิดสอน 2 วันเต็มๆครับโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานจะมีการทำเวิร์กช็อปจะมีการสอนตั้งแต่พื้นฐานจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเป็นศูนย์จนถึงขั้นที่ท่านสามารถพยากรณ์ได้เบื้องต้นในพื้นฐานใครสนใจครับเจอกับผมตัวเป็นๆมาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำเรียนรู้กันแบบสมัยใหม่ติดต่อเข้ามาได้ครับทางไลน์และเบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับอีกทั้งในช่วงต้นเดือน 4 ธันวาคม 2564 มีปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสเกิดขึ้นใครอยากร่วมบุญกับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราใครอยากส่งดวงชะตาเข้ามาร่วมประกอบพิธีกรรมในการหนุนดวงชะตาเปิดดวงชะตาพิธีกรรมวันนั้นจัดขึ้นเวลา 17:09 นาทีนะครับรวมทั้งจะมีการสวดมนต์เจริญภาวนามีการแผ่เมตตามีการขอขมากรรมถอนคำสาปแช่งสาบานด้วยสามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันครับที่ LINE ID เบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะนำไปถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานรวมถึงถ้ายังมีงบประมาณเหลืออยู่เราจะไปสมทบทุนในการสร้างพระประธานที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัยจังหวัดมหาสารคามครับลัคนาราศีกันสำหรับลัคนาราศีกันครับการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรโยกย้ายในวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นี้มีทั้งเรื่องดีและเรื่องควรระวังครับเรื่องดีแน่นอนครับก่อนหน้านี้ดาวพระอาทิตย์โคจรไปอยู่ร่วมกับอังคารอาทิตย์กับอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูไปอยู่ในเรือนสหัชชะนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีกันจะต้องระมัดระวังการเดินทางการไปมาหาสู่ครับไม่ว่าจะเดินทางทางบกทางน้ำทางอากาศอุบัติเหตุอุบัติภัยรวมถึงต้องระมัดระวังการผ่าตัดผ่าเจาะการมีปัญหากับผู้อื่นครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมถนนหรือคอนเน็กชันสังคมต่างๆที่ชาวลัคนาราศีกันต้องพบปะสังสรรค์นั้นจะต้องระมัดระวังครับคอนเน็กชันทุกรูปแบบของชาวลัคนาราศีกันเมื่ออาทิตย์แยกอังคารออกอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้าไปสู่เรือนพันธุทำให้ดาวพอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเต็มตัวในเรือนสหัชชะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะมีสังคมดีๆสังคมใหม่ๆมากขึ้นครับอาจจะต้องเลิกคบเลิกติดต่อกับสังคมกับเพื่อนกับคอนเน็กชันบางคอนเน็กชันจะได้คอนเน็กชันใหม่ๆจะได้ผู้คนใหม่ๆครับเข้ามาร่วมเสวนาร่วมทำธุรกิจร่วมเป็นกัลยาณมิตรกับชาวลัคนาราศีกันต่อไปครับอันนี้คือเรื่องดีอีกทั้งดาวพระอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคเทวีแห่งโชคในเรือนพันธุชาวลัคนาราศีกันจึงมีเกณฑ์มีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องบ้านเกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวกับเรื่องที่ดินมีเกณฑ์ครับที่ชาวลัคนาราศีกันจะได้ซื้อขายบ้านรถที่ดินแต่ในขณะเดียวกันอาทิตย์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศจะต้องระมัดระวังให้ดีครับเพราะว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความร้อนเรื่องฟืนไฟการมีปัญหากับญาติมิตรญาติผู้ใหญ่เกิดความเจ็บป่วยเกิดความไม่เข้าใจกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอยู่บ้างนะครับรวมถึงอีก2สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันต้องระมัดระวังดาวพระเสาร์และดาวพระศุกร์โคจรไปเป็นคู่ศัตรูกันในเรือนปุตตะครับต้องระมัดระวังบุตรบริวารลูกน้องลูกศิษย์หรือคนที่มีอายุน้อยกว่าจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันมีปัญหาเดือดร้อนทั้งทางตรงทางอ้อมได้นะครับรวมถึงจะต้องระมัดระวังการมีปัญหามีปากเสียงกับคนรักหรือคนรักเจ็บป่วยอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังเช่นกันครับเรื่องที่2พฤหัสโคจรเข้าสู่เรือนอริข้อพิพาทคดีความศัตรูคู่แข่งผู้บังคับบัญชาผู้มีบารมีผู้มีอำนาจนะครับอาจจะเข้าใจผิดอาจจะมีปัญหาเราติดต่อขอความช่วยเหลือไม่ได้หรือจากมิตรกลายเป็นศัตรูเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องระมัดระวังในช่วงนี้โดยสรุปครับชาวลัคนาราศีกันการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรไปร่วมกับดาวพระพุธในเรือนพันธุนี้มีเรื่องดีและมีเรื่องควรระวังตามที่ผมได้กล่าวมาแล้วนั้นแต่ไม่ต้องกังวลไปครับในปี 2564
65 ปีหน้าหลังจากวันที่ 8 เมษายนเป็นต้นไปจนถึงปลายปีเลยข่าวดีคือจะมีดาวพฤหัสดาวแห่งความสำเร็จดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นดาวคู่ครองเป็นดาวหุ้นส่วนเป็นดาวทางไกลอีกทั้งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ยานพาหนะจะโคจรเข้าสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเล็งลัคนาราศีกันเพราะฉะนั้นไตรมาสที่ 2 ยาวไปเลยครับของปี 2565 จนถึงไตรมาสแรกของปี 2566 ชาวลัคนาราศีกันเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่เตรียมประสบความสำเร็จสูงสุดได้อย่างแน่นอนครับชาวลัคนาราศีกันเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่เตรียมประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดลัคนาราศีเดียวกันกับเพื่อนของท่านกับญาติของท่านกับมิตรของท่านหรือท่านอาจจะเห็นคนอื่นว่าเกิดลัคนาราศีเดียวกับท่านทำไมดวงชะตาจึงไม่เหมือนท่านเลยครับสิ่งนี้ครับผมจะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจครับว่าสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ทั้งหมดมาแล้วนั้นเป็นการพยากรณ์จากดวงดาวที่มีการโคจรโยกย้ายโดยเฉพาะดาวอาทิตย์กับดาวพระพุธเพียงเท่านั้นครับยังไม่ได้พยากรณ์ถึงดาวทั้ง10ดวงยังไม่ได้พยากรณ์ถึงพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านที่มีความแตกต่างกันออกไปคนเกิดแต่ละลัคนาราศีแม้ลัคนาราศีเดียวกันแต่ตอนเกิดดาวทั้ง10ดวงโคจรสถิตอยู่คนละที่คนละภพคนละภูมิกันครับถ้าหากท่านอยากจะรู้ดวงชะตาของท่านอย่างแท้จริงครับเพื่อใช้ในการวางแผนชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือท่านต้องการนำไปประกอบธุรกิจครับเพื่อให้อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นวางแผนการทำการตลาดครับ Marketing Plan Business Planning หรืออื่นๆอีกมากมายหรือบางคนจะนำไปประกอบอาชีพหรือเรียนรู้เพื่อประดับความรู้ไว้ก็ตามครับในวันที่ 18-19 ธันวาคม 2564 ส่งท้ายปีนะครับตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นวงเล็บไว้อาจจะเกินเวลาจนถึงทุ่มหนึ่งก็ได้นะครับผมจะเปิดสอน 2 วันเต็มๆครับโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานจะมีการทำเวิร์กช็อปจะมีการสอนตั้งแต่พื้นฐานจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเป็นศูนย์จนถึงขั้นที่ท่านสามารถพยากรณ์ได้เบื้องต้นในพื้นฐานใครสนใจครับเจอกับผมตัวเป็นๆมาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำเรียนรู้กันแบบสมัยใหม่ติดต่อเข้ามาได้ครับทางLINEและเบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับอีกทั้งในช่วงต้นเดือน 4 ธันวาคม 2564 มีปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสเกิดขึ้นใครอยากร่วมบุญกับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราใครอยากส่งดวงชะตาเข้ามาร่วมประกอบพิธีกรรมในการหนุนดวงชะตาเปิดดวงชะตาพิธีกรรมวันนั้นจัดขึ้นเวลา 17:09 นาทีนะครับรวมทั้งจะมีการสวดมนต์เจริญภาวนามีการแผ่เมตตามีการขอกรรมากรรมถอนคำสาปแช่งสาบานด้วยสามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันครับที่ LINE ID เบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะนำไปถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานรวมถึงถ้ายังมีงบประมาณเหลืออยู่เราจะไปสมทบทุนในการสร้างพระประธานที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัยจังหวัดมหาสารคามครับลัคนาราศีมังกรสำหรับชาวมังกรครับวันที่ 16 ธันวาคมดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งดาวอาทิตย์ได้มาตรฐานตำแหน่งเทวีโชคในเรือนวินาศหลายคนคงเป็นที่ถกเถียงกันครับว่าชาวลัคนาราศีมังกรดาวอาทิตย์ไปอยู่เรือนวินาศนี้แม้ได้ตำแหน่งเทวีโชคจะดีหรือไม่ลัคนาราศีมังกรมีทั้งดีทั้งร้ายการที่ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะตกวินาศร้ายมาร้ายย่อมกลายเป็นดีมรณะแปลว่าความสูญเสียไปอยู่เรือนวินาศแปลว่าความสูญสิ้นการสลายไปซึ่งความสูญเสียนั่นเองครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรสูญเสียอะไรไปจะเป็นสิ่งที่ดีครับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายจะสูญเสียไปจะได้สิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตอันนั้นคือเรื่องดีครับแต่เรื่องควรระมัดระวังดาวมรณะมาอยู่เรือนวินาศต้องระมัดระวังทำบุญคนไม่ขึ้นโดนแทงข้างหลังข้อพิพาทคดีความเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยเช่นเดียวกันเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนั่นเองครับดาวพระอาทิตย์ยังหมายถึงเรื่องของสายตาชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องระมัดระวังสายตาดาวพระอาทิตย์ยังหมายถึงระบบเลือดระบบสมองครับปวดหัว
สมองไมเกรนต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ชายเจ็บป่วยหรือการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ชายทั้งที่เป็นผู้มีบารมีทั้งผู้ที่เป็นเจ้านายเป็นผู้บังคับบัญชาชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องระมัดระวังจุดนี้นะครับปัญหาเก่าๆทั้งหลายครับที่ชาวลัคนาราศีมังกรทั้งคิดถึงทั้งคิดไม่ถึงเนี่ยมันอาจจะตามมาจี้ข้างหลังมันอาจจะผุดขึ้นมาที่เราซ่อนไว้ที่เรากดไว้นะครับมันอาจจะกลับมาสร้างปัญหาให้ชาวลัคนาราศีมังกรใหม่ได้นะครับต้องระมัดระวังให้ดีอีกประการหนึ่งครับถึงแม้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนั่นหมายถึงความเป็นสุภวะมงคลไปจนถึงปี 2566 ยาวๆดีแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเกษตรทับดวงชะตาความมั่นคงจะบังเกิดขึ้นความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีจะเกิดขึ้นแน่นอนครับแต่ดาวพระเสาร์ยังหมายถึงความเหน็ดเหนื่อยการแบกรับภาระมังกรต้องเหนื่อยหน่อยช่วงนี้นะครับต้องดูแลสุขภาพให้ดีเกี่ยวกับเรื่องระบบกระดูกเกี่ยวกับเรื่องเส้นประสาทเกี่ยวกับเรื่องความเครียดพยายามหาโอกาสผ่อนคลายพักผ่อนมากๆนะครับรวมถึงดาวพระศุกร์จะโคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคทับลัคนาราศีมังกรอีกเช่นเดียวกันดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะการงานจะมีการขยับขยายจะมีความสำเร็จปุตตะคืองานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆไอเดียความคิดสร้างสรรค์หรือมังกรอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในชีวิตนะครับในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดามันจะต้องขยับมันจะต้องทำรวมถึงชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสพบรักครั้งใหม่มีโอกาสตั้งครรภ์มีโอกาสมีบุตรมีโอกาสมีบริวารมีลูกน้องมากขึ้นนะครับในช่วงเวลานี้แต่ก็ต้องระวังอยู่เหมือนกันเพราะดาวพระศุกร์มาทับกับดาวพระเสาร์ศุกร์กับเสาร์เนี่ยถือว่าเป็นเสี้ยนศัตรูกันนะครับเป็นดาวคู่ศัตรูทางโหราศาสตร์เลข6กับเลข7ต้องระมัดระวังศัตรูคู่แข่งคนคิดไม่ดีคนอิจฉาริษยา1ในเรื่องการงาน2เกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่ารวมถึงเรื่องของความรักและหุ้นส่วนนะครับตรงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องระมัดระวังการผิดใจกับคนเหล่านี้ที่ผมได้พูดขึ้นด้วยนะครับโดยสรุปครับการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรโยกย้ายในวันที่16ธันวาคมนี้ไปสู่เรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนมรณะไปอยู่เรือนวินาศมรณะความสูญเสียความไม่ดีทั้งหลายจะมาลายหายสิ้นไปขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรจงอดทนจงมีความเชื่อมั่นจงมีความศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำครับเพราะชาวลัคนาราศีมังกรกำลังจะอยู่ในช่วงที่จะก้าวขึ้นไปเพื่อรับความสำเร็จแล้วครับในปี 2565 ปีหน้าต่อ 2566 ชาวลัคนาราศีมังกรดวงชะตาจะเปิดจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดลัคนาราศีเดียวกันกับเพื่อนของท่านกับญาติของท่านกับมิตรของท่านหรือท่านอาจจะเห็นคนอื่นว่าเกิดลัคนาราศีเดียวกับท่านทำไมดวงชะตาจึงไม่เหมือนท่านเลยครับสิ่งนี้ครับผมจะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจครับว่าสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ทั้งหมดมาแล้วนั้นเป็นการพยากรณ์จากดวงดาวที่มีการโคจรโยกย้ายโดยเฉพาะดาวอาทิตย์กับดาวพระพุธเพียงเท่านั้นครับยังไม่ได้พยากรณ์ถึงดาวทั้ง10ดวงยังไม่ได้พยากรณ์ถึงพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านที่มีความแตกต่างกันออกไปคนเกิดแต่ละลัคนาราศีแม้ลัคนาราศีเดียวกันแต่ตอนเกิดดาวทั้ง10ดวงโคจรสถิตอยู่คนละที่คนละภพคนละภูมิกันครับถ้าหากท่านอยากจะรู้ดวงชะตาของท่านอย่างแท้จริงครับเพื่อใช้ในการวางแผนชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือท่านต้องการนำไปประกอบธุรกิจครับเพื่อให้อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นวางแผนการทำการตลาดครับ Marketing Plan Business Planning หรืออื่นๆอีกมากมายหรือบางคนจะนำไปประกอบอาชีพหรือเรียนรู้เพื่อประดับความรู้ไว้ก็ตามครับในวันที่ 18-19 ธันวาคม 2564 ส่งท้ายปีนะครับตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นวงเล็บไว้อาจจะเกินเวลาจนถึงทุ่มหนึ่งก็ได้นะครับผมจะเปิดสอน2 วันเต็มๆครับ
โหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานจะมีการทำเวิร์กช็อปจะมีการสอนตั้งแต่พื้นฐานจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเป็นศูนย์จนถึงขั้นที่ท่านสามารถพยากรณ์ได้เบื้องต้นในพื้นฐานใครสนใจครับเจอกับผมตัวเป็นๆมาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำเรียนรู้กันแบบสมัยใหม่ติดต่อเข้ามาได้ครับทางLINEและเบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับอีกทั้งในช่วงต้นเดือน4ธันวาคม2564มีปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสเกิดขึ้นใครอยากร่วมบุญกับผมอาจารย์ซันมหาทุสราราใครอยากส่งดวงชะตาเข้ามาร่วมประกอบพิธีกรรมในการหนุนดวงชะตาเปิดดวงชะตาพิธีกรรมวันนั้นจัดขึ้นเวลา 17:09 นาทีนะครับรวมทั้งจะมีการสวดมนต์เจริญภาวนามีการแผ่เมตตามีการขอกมากรรมถอนคำสาปแช่งสาบานด้วยสามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันครับที่ LINE ID เบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะนำไปถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานรวมถึงถ้ายังมีงบประมาณเหลืออยู่เราจะไปสมทบทุนในการสร้างพระประธานที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัยจังหวัดมหาสารคามครับลัคนาราศีกุมจริงๆแล้วลัคนาราศีกุมก็เป็นอีกหนึ่งในลัคนาราศีที่ได้ผลดีของการโคจรโยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ที่ไปเสวยตำแหน่งเทวีโชคครับเพราะดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่าหุ้นส่วนคู่ครองความรักการติดต่อสื่อสารคอนเนคชั่นของชาวลัคนาราศีกุมจะโคจรครับอาทิตย์จะโคจรโยกย้ายจากเรือนกัมมะเข้าสู่เรือนลาภะมีเกณฑ์ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีในฉับพลันครับทำไมถึงบอกอย่างนั้นเพราะก่อนหน้านี้อาทิตย์เจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเป็นคู่ศัตรูในเรือนกัมมะครับคือการงานความรักของชาวลัคนาราศีกุมก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ในจังหวะที่ไม่น่าไว้วางใจเลยครับรวมถึงศัตรูคู่แข่งคดีความปัญหาต่างๆยังตามมาให้ชาวลัคนาราศีกุมต้องแก้ไขแม้ดาวพฤหัสดาวแห่งความสำเร็จดาวเจ้าเรือนกระดุมพระลาภะที่แปลว่าการเงินจะทับลัคนาราศีกุมก็ตามนะครับแต่ต่อจากนี้ครับดาวพระอาทิตย์โคจรออกจากเรือนกัมมะอังคารได้โชว์เดี่ยวอังคารได้เกษตราธิบดีในเรือนกัมมะและอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยส่งผลให้การงานของชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์เจริญรุ่งเรืองมีเกณฑ์ที่จะมั่นคงแข็งแกร่งและเป็นไปดั่งที่ชาวลัคนาราศีกุมต้องการงานอะไรสิ่งใดโปรเจกต์ใดหรือไอเดียอุดมการณ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมอยากจะทำมานานตอนนี้ครับมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะได้ทำในเรื่องนั้นครับอีกทั้งมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องแข่งขันต้องแอคทีฟต้องแข่งขันกับเวลาแข่งขันกับตัวเองหรือแข่งขันกับคู่แข่งเพราะอังคารเล็งราหูครับราหูเป็นดาวประจำตัวแต่อังคารเป็นเกษตรครับส่งผลให้ราหูดาวประจำตัวมีกำลังอีกครั้งอังคารราหูคู่ธาตุลมคืนพลังให้ชาวลัคนาราศีกุมกลับมามีความทะเยอทะยานกลับมามีแพชชั่นมีความหวังมีความศรัทธาในตัวเองและสิ่งที่ตัวเองทำอีกครั้งระหว่างปลายปี2564ถึงปี2565เปรียบดังชาวลัคนาราศีกุมเห็นแสงสว่างที่ปลายทางครับเห็นเป้าหมายเห็นความหวังใหม่ครับจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมต่อจากนี้ไปที่เป็นประตูบานแรกแห่งความสำเร็จต่อเนื่องไปจนถึงปี6566ของชาวลัคนาราศีกุมเท่านั้นยังไม่พอครับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนปัตตนิจะเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จลาภผลเงินก้อนใหญ่ผลประโยชน์ครับนี่คือความหมายของเรือนลาภะเบื้องต้นอาทิตย์ได้ตำแหน่งเทวีโชคโชคของเทวีครับเป็นรองแค่ราชาโชคเท่านั้นเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมจึงมีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่ได้ความสำเร็จชิ้นใหญ่ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตเพราะอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้มาเดี่ยวๆครับดาวเจ้าเรือนลาภะและกระดุมพระคือดาวพฤหัสโคจรไปทับลัคนาราศีกุมอยู่และอาทิตย์เป็นมิตรกับครูอีกต่างหากครับอาทิตย์กับพฤหัสเนี่ยโบราณการทางโหราศาสตร์เขาให้คู่จำกัดความคู่นี้ว่าคู่มหามิตรใหญ่เมื่ออาทิตย์เข้าบ้านพฤหัสครับย่อมส่งพลังความเป็นเทวีโชคให้กับเจ้าบ้านให้กับดาวพระพฤหัสที่โคจรทับลัคนาราศีกุมอยู่พฤหัสเองก็ต้อนรับอาคันตุกะก็คือพระอาทิตย์เป็นอย่างดีเพราะ
ราะฉะนั้นครับตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยเป็นช่วงเวลาสำคัญมากๆของชาวลัคนาราศีกุมที่จะประสบความสำเร็จรวมถึงมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมีออร่ามีความโดดเด่นด้วยเพราะพระพุธร่วมอาทิตย์เป็นคู่ประชาสัมพันธ์อีกต่างหากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันอีกทั้งพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของเราสร้างงานสร้างเงินได้มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรมีบริวารมีลูกหรือมีลูกน้องเพิ่มเติมเข้ามารวมถึงใครที่ยังไม่มีคู่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาสนใจหรือเราเข้าไปสนใจเขาเจอคนที่ใช่เจอคนที่มองตาแล้วรู้ใจกันมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับโดยสรุปแล้วครับชาวลัคนาราศีกุมมีแต่ดีครับแทบจะหาร้ายไม่ได้เลยจริงๆแล้วราศีกุมนี่หากมองไปมองมานำไปจัดอยู่ในกลุ่มราศีที่มีเกณฑ์เงินไหลมาฟ้าเปิดทางยังได้เลยครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาทั้งหมดทั้งมวลที่ผมจะพยากรณ์ว่าชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ดวงชะตาเปิดครับเงินไหลมาเทมาความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นในทุกด้านตั้งแต่ช่วงปลายปี 2564 ต่อต้นปี 2565 อย่างแน่นอนครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดลัคนาราศีเดียวกันกับเพื่อนของท่านกับญาติของท่านกับมิตรของท่านหรือท่านอาจจะเห็นคนอื่นว่าเกิดลัคนาราศีเดียวกับท่านทำไมดวงชะตาจึงไม่เหมือนท่านเลยครับสิ่งนี้ครับผมจะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจครับว่าสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ทั้งหมดมาแล้วนั้นเป็นการพยากรณ์จากดวงดาวที่มีการโคจรโยกย้ายโดยเฉพาะดาวอาทิตย์กับดาวพระพุธเพียงเท่านั้นครับยังไม่ได้พยากรณ์ถึงดาวทั้ง10ดวงยังไม่ได้พยากรณ์ถึงพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านที่มีความแตกต่างกันออกไปคนเกิดแต่ละลัคนาราศีแม้ลัคนาราศีเดียวกันแต่ตอนเกิดดาวทั้ง10ดวงโคจรสถิตอยู่คนละที่คนละภพคนละภูมิกันครับถ้าหากท่านอยากจะรู้ดวงชะตาของท่านอย่างแท้จริงครับเพื่อใช้ในการวางแผนชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือท่านต้องการนำไปประกอบธุรกิจครับเพื่อให้อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นวางแผนการทำการตลาดครับ Marketing Plan Business Planning หรืออื่นๆอีกมากมายหรือบางคนจะนำไปประกอบอาชีพหรือเรียนรู้เพื่อประดับความรู้ไว้ก็ตามครับในวันที่ 18-19 ธันวาคม 2564 ส่งท้ายปีนะครับตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นวงเล็บไว้อาจจะเกินเวลาจนถึงทุ่มหนึ่งก็ได้นะครับผมจะเปิดสอน 2 วันเต็มๆครับโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานจะมีการทำเวิร์กช็อปจะมีการสอนตั้งแต่พื้นฐานจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเป็นศูนย์จนถึงขั้นที่ท่านสามารถพยากรณ์ได้เบื้องต้นในพื้นฐานใครสนใจครับเจอกับผมตัวเป็นๆมาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำเรียนรู้กันแบบสมัยใหม่ติดต่อเข้ามาได้ครับทางLINE และเบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับอีกทั้งในช่วงต้นเดือน 4 ธันวาคม 2564 มีปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสเกิดขึ้นใครอยากร่วมบุญกับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราใครอยากส่งดวงชะตาเข้ามาร่วมประกอบพิธีกรรมในการหนุนดวงชะตาเปิดดวงชะตาพิธีกรรมวันนั้นจัดขึ้นเวลา 17:09 นาทีนะครับรวมทั้งจะมีการสวดมนต์เจริญภาวนามีการแผ่เมตตามีการขอขมากรรมถอนคำสาปแช่งสาบานด้วยสามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันครับที่LINE ID เบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะนำไปถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานรวมถึงถ้ายังมีงบประมาณเหลืออยู่เราจะไปสมทบทุนในการสร้างพระประธานที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัยจังหวัดมหาสารคามครับลัคนาราศีมีนลัคนาราศีมีนมีทั้งเรื่องดีและเรื่องควรระวังครับเพราะอะไรครับเพราะพระอาทิตย์ที่จะโคจรโยกย้ายในวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นี้จะโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะที่แปลว่าการงานอาทิตย์จะได้ตำแหน่งเทวีโชคเป็นมาตรฐานที่มีความเป็นสุภวะมงคลต่อชาวลัคนาราศีมีนเป็นแน่แท้อยู่แล้วนะครับและมาอยู่ในเรือนกัมมะนั่นหมายความว่าเรื่องการงานจะดีขึ้นจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องการงานจะมีความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงานมีเกณฑ์ที่จะปรับยศปรับตำแหน่งเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
การงานที่เราหวังมีเกณฑ์จะสำเร็จจะชนะศัตรูจะชนะคู่แข่งจะมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงมากขึ้นนั่นเองครับเพราะดาวอาทิตย์คือดาวแห่งเกียรติยศชื่อเสียงอีกทั้งพระพุธเจ้าเรือนปัตตนิและพันธุโคจรรอดาวพระอาทิตย์อยู่แล้วอาทิตย์ทับพุธเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ครับมีโอกาสที่จะเจรจาติดต่อสื่อสารกับคนจำนวนมากขึ้นจะได้พบปะคนจำนวนมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการงานจะได้เจอตัวละครใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอไม่เคยได้พบไม่เคยได้คุยได้ทำสิ่งใหม่ๆได้เดินทางได้พบปะได้สังสรรค์ได้สื่อสารมากขึ้นครับเกี่ยวกับเรื่องการงานสำหรับชาวลัคนาราศีมีนซึ่งตรงจุดนี้ครับจะสามารถทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนำองค์ความรู้หรือการเจรจาแล้วทำให้เกิดผลประโยชน์เกิดรายได้เกิดความสำเร็จในเรื่องการงานต่อยอดไปในอนาคตได้ด้วยอีกทั้งชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่มันนอกเหนือจากการเสี่ยงโชคด้วยครับเช่นขายซื้อบ้านรถที่ดินได้สำเร็จอันนี้ก็เป็นผลพลอยได้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนเพราะดาวพระพุธโคจรร่วมกับอาทิตย์ได้พลังแห่งความเป็นเทวีโชคไปด้วยนะครับดาวพระพุธก็จะฟื้นตื่นขึ้นมาจากก่อนหน้านี้เป็นปรเกษตรคือเกิดปัญหาเรื่องดังกล่าวบ้านรถที่ดินญาติมิตรอาจจะเกิดขึ้นได้แต่พออาทิตย์เข้ามาจะไปกระตุ้นทำให้พระพุธเนี่ยเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีแต่เรื่องควรระวังก็มีครับเนื่องจากดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริหมายถึงศัตรูตรงตัวเลยนะครับอริหมายถึงคู่แข่งอริหมายถึงอุปสรรคขัดขวางสิ่งไม่ดีทั้งหลายนะครับรวมถึงอริหมายถึงข้อพิพาทคดีความด้วยนะครับปัญหาทั้งหลายตรงนี้มันอาจจะต้องเกิดขึ้นมันอาจจะถูกสอดแทรกก่อนที่จะเกิดความสำเร็จเพราะฉะนั้นศัตรูในเรื่องการงานคู่แข่งหรือคนไม่หวังดีกับเราอาจจะทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือตกกระไดพลอยโจรหรือขัดแข้งขัดขาทำให้เราแทนที่จะสง่าผ่าเผยแทนที่จะดีกว่านี้อาจจะสะดุดได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องไม่ประมาทนะครับคนรอบกายของเราศัตรูทั้งในที่ลับและศัตรูทั้งในที่แจ้งหากท่านระมัดระวังอย่างนี้แล้วครับผมขอบอกได้เลยชาวลัคนาราศีมีนโดยสรุปนะครับการโคจรโยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเทวีโชคในเรือนกัมมะจะส่งผลความสำเร็จในเรื่องการงานให้ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงรอยต่อของปี 2564 ไปจนถึงต้นปีของ 2565 ได้อย่างแน่นอนครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดลัคนาราศีเดียวกันกับเพื่อนของท่านกับญาติของท่านกับมิตรของท่านหรือท่านอาจจะเห็นคนอื่นว่าเกิดลัคนาราศีเดียวกับท่านทำไมดวงชะตาจึงไม่เหมือนท่านเลยครับสิ่งนี้ครับผมจะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจครับว่าสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ทั้งหมดมาแล้วนั้นเป็นการพยากรณ์จากดวงดาวที่มีการโคจรโยกย้ายโดยเฉพาะดาวอาทิตย์กับดาวพระพุธเพียงเท่านั้นครับยังไม่ได้พยากรณ์ถึงดาวทั้ง10ดวงยังไม่ได้พยากรณ์ถึงพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านที่มีความแตกต่างกันออกไปคนเกิดแต่ละลัคนาราศีแม้ลัคนาราศีเดียวกันแต่ตอนเกิดดาวทั้ง10ดวงโคจรสถิตอยู่คนละที่คนละภพคนละภูมิกันครับถ้าหากท่านอยากจะรู้ดวงชะตาของท่านอย่างแท้จริงครับเพื่อใช้ในการวางแผนชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือท่านต้องการนำไปประกอบธุรกิจครับเพื่อให้อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นวางแผนการทำการตลาดครับ Marketing Plan Business Planning หรืออื่นๆอีกมากมายหรือบางคนจะนำไปประกอบอาชีพหรือเรียนรู้เพื่อประดับความรู้ไว้ก็ตามครับในวันที่ 18-19 ธันวาคม 2564 ส่งท้ายปีนะครับตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นวงเล็บไว้อาจจะเกินเวลาจนถึงทุ่มหนึ่งก็ได้นะครับผมจะเปิดสอน 2 วันเต็มๆครับโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานจะมีการทำเวิร์กช็อปจะมีการสอนตั้งแต่พื้นฐานจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเป็นศูนย์จนถึงขั้นที่ท่านสามารถพยากรณ์ได้เบื้องต้นในพื้นฐานใครสนใจครับเจอกับผมตัวเป็นๆมาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำเรียนรู้กันแบบสมัยใหม่ติดต่อเข้ามาได้ครับทาง
LINE และเบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับอีกทั้งในช่วงต้นเดือน4ธันวาคม2564มีปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสเกิดขึ้นใครอยากร่วมบุญกับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราใครอยากส่งดวงชะตาเข้ามาร่วมประกอบพิธีกรรมในการหนุนดวงชะตาเปิดดวงชะตาพิธีกรรมวันนั้นจัดขึ้นเวลา 17:09 นาทีนะครับรวมทั้งจะมีการสวดมนต์เจริญภาวนามีการแผ่เมตตามีการขอขมากรรมถอนคำสาปแช่งสาบานด้วยสามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันครับที่ LINE ID เบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะนำไปถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานรวมถึงถ้ายังมีงบประมาณเหลืออยู่เราจะไปสมทบทุนในการสร้างพระประธานที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัยจังหวัดมหาสารคามครับลัคนาราศีพฤษภครับสำหรับลัคนาราศีพฤษภอยู่1ใน2ลัคนาราศีที่จะต้องระมัดระวังอยู่บ้างนะครับระมัดระวังเรื่องอะไรครับดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์พันธุหมายถึงญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ครอบครัวดาวพันธุคือดาวอาทิตย์จะโคจรสู่เรือนมรณะที่แปลว่าสูญเสียจากราสูญสิ้นความตายนั่นเองครับเพราะฉะนั้นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพันธุของชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังเรื่องราวนี้นะครับทั้งการจากเป็นจากตายทั้งการจากของอันเป็นที่รักนะครับไม่ว่าจะเป็นของมีชีวิตหรือของไม่มีชีวิตก็ตามให้ชาวลัคนาราศีพฤษภไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการไถ่ชีวิตไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโรงศพไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างธาตุไฟเติมน้ำมันตะเกียงเทียนพรรษาหลอดไฟรวมถึงชาวลัคนาราศีพฤษภต้องหาโอกาสในการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการถวายที่ดินการร่วมสร้างวัดวาอารามสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือสถานที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์ไม่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาก็ได้แต่ต้องเป็นสาธารณประโยชน์ต่อสังคมมวลรวมนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขดวงชะตาช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรไปอยู่ในเรือนมรณะได้นะครับอีกทั้งอาทิตย์ยังหมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงครับเกียรติยศชื่อเสียงจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคดีความข้อพิพาทต่างๆนะครับใครทำให้เราเสียชื่อเสียงทำบุญคนไม่ขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหากับเราโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ชายหรือท่านเจ็บป่วยอาทิตย์ยังหมายถึงเลือดแดงอาทิตย์ยังหมายถึงสมองอาทิตย์ยังหมายถึงสายตาเพราะฉะนั้นสุขภาพเหล่านี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังไว้พอสมควรในระหว่างวันที่16ธันวาคม2564จนถึงวันที่14มกราคม2565หากชาวลัคนาราศีพฤษภระมัดระวังใช้สติใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตครับไม่มีปัญหาแน่นอนผ่านได้แน่นอนแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเองที่ผมนำข้อมูลนำเรื่องที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังในช่วงการโคจรของดาวอาทิตย์ในช่วงนี้มาให้กัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชและลูกศิษย์ของผมทุกคนได้ระมัดระวังเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีดวงชะตาเราสามารถเอาชนะได้ด้วยสติปัญญาและบุญกุศลนั่นเองครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดลัคนาราศีเดียวกันกับเพื่อนของท่านกับญาติของท่านกับมิตรของท่านหรือท่านอาจจะเห็นคนอื่นว่าเกิดลัคนาราศีเดียวกับท่านทำไมดวงชะตาจึงไม่เหมือนท่านเลยครับสิ่งนี้ครับผมจะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจครับว่าสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ทั้งหมดมาแล้วนั้นเป็นการพยากรณ์จากดวงดาวที่มีการโคจรโยกย้ายโดยเฉพาะดาวอาทิตย์กับดาวพระพุธเพียงเท่านั้นครับยังไม่ได้พยากรณ์ถึงดาวทั้ง10ดวงยังไม่ได้พยากรณ์ถึงพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านที่มีความแตกต่างกันออกไปคนเกิดแต่ละลัคนาราศีแม้ลัคนาราศีเดียวกันแต่ตอนเกิดดาวทั้ง10ดวงโคจรสถิตอยู่คนละที่คนละภพคนละภูมิกันครับถ้าหากท่านอยากจะรู้ดวงชะตาของท่านอย่างแท้จริงครับเพื่อใช้ในการวางแผนชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือท่านต้องการนำไปประกอบธุรกิจครับเพื่อให้อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นวางแผนการทำการตลาดครับ Marketing Plan Business Planning หรืออื่นๆอีกมากมายหรือบางคนจะนำไปประกอบอาชีพหรือเรียนรู้เพื่อประดับความรู้ไว้ก็ตามครับในวันที่ 18-19 ธันวาคม 2564 ส่งท้ายปีนะครับตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นวงเล็บไว้อาจจะเกินเวลาจนถึงทุ่มหนึ่งก็ได้นะครับผมจะเปิดสอน2วันเต็มๆครับ
โหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานจะมีการทำเวิร์กช็อปจะมีการสอนตั้งแต่พื้นฐานจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเป็นศูนย์จนถึงขั้นที่ท่านสามารถพยากรณ์ได้เบื้องต้นในพื้นฐานใครสนใจครับเจอกับผมตัวเป็นๆมาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำเรียนรู้กันแบบสมัยใหม่ติดต่อเข้ามาได้ครับทางรายและเบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับอีกทั้งในช่วงต้นเดือน4ธันวาคม2564มีปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสเกิดขึ้นใครอยากร่วมบุญกับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราใครอยากส่งดวงชะตาเข้ามาร่วมประกอบพิธีกรรมในการหนุนดวงชะตาเปิดดวงชะตาพิธีกรรมวันนั้นจัดขึ้นเวลา 17:09 น.นะครับรวมทั้งจะมีการสวดมนต์เจริญภาวนามีการแผ่เมตตามีการขอขมากรรมถอนคำสาปแช่งสาบานด้วยสามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันครับที่ราย ID เบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะนำไปถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานรวมถึงถ้ายังมีงบประมาณเหลืออยู่เราจะไปสมทบทุนในการสร้างพระประธานที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัยจังหวัดมหาสารคามครับลัคนาราศีกรกฎครับสำหรับชาวกรกฎอยู่1ใน2ลัคนาราศีที่จะต้องระมัดระวังการโคจรโยกย้ายของดาวอาทิตย์จากราศีพิจิกไปสู่ราศีธนูครับดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระก่อนหน้านี้อยู่ราศีพิจิกในเรือนปุตตะจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องรวมถึงเรื่องงานนั่นเองครับเพราะอะไรครับเพราะอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนั่นเองอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือเกี่ยวกับเรื่องรายได้การเงินผลประโยชน์อังคารกับอาทิตย์มาร่วมกันในเรือนกระดุมพระทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องระมัดระวัง1งาน2บุตรบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่า3เกี่ยวกับเรื่องรายได้ผลประโยชน์การเงินแต่หลังจากที่อาทิตย์โคจรออกจากเรือนปุตตะไปเข้าสู่เรือนอริราศีธนูนั้นสิ่งที่ดีขึ้นก็มีครับเรื่องการงานเรื่องบุตรบริวารหรือสิ่งที่เราอยากทำต่างๆที่มันติดขัดมีปัญหาจะดีขึ้นเรื่องการงานเรื่องบุตรบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าปัญหาทั้งหมดจะคลี่คลายได้ถ้าหากผ่านช่วงนั้นมาแล้วเราระวังมาแล้วไม่เกิดมันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับหรือเกิดขึ้นก็ไม่หนักหนาสาหัสแต่เรื่องที่ต้องระมัดระวังใหม่ครับคืออาทิตย์ไปอยู่เรือนอริต้องระมัดระวังศัตรูทางด้านการเงินคู่แข่งทางด้านผลประโยชน์ข้อพิพาทคดีความเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการเงินตรงนี้เป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องระมัดระวังรวมถึงข้อพิพาทคดีความอีกทั้งอาทิตย์ยังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเพราะพฤหัสก็ไปอยู่เรือนมรณะอาทิตย์และพฤหัสทำมุมหอกพุ่งสู่ลัคนาราศีกรกฎในเรือนอริเรือนวินาศเป็นสามเหลี่ยมพุ่งหอกนะครับใครเรียนโหราศาสตร์กับผมเนี่ยจะรู้ว่ามุมหอกคืออะไรมุมหอกเป็นมุมที่โดนเล่นงานเกี่ยวกับสภาวะจิตใจคืนไม่เข้าคายไม่ออกแทงใจดำรับไม่ได้เก็บกดดันนั่นคือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องระมัดระวังอีกทั้งยังมีมุมพุ่งหราวอีกครับคือศุกร์กับเสาร์ร่วมกันเป็นคู่ศัตรูเล็งสู่ลัคนาราศีกรกฎในเรื่องของความรักหุ้นส่วนปฏิสัมพันธ์ความสัมพันธ์กับคนอื่นๆก็ต้องระมัดระวังเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎครับเรื่องดีก็มีแต่เรื่องควรระวังก็ต้องมีสติเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎควรที่จะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการชำระหนี้สงฆ์บริจาคทรัพย์สินเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มที่เราสามารถบริจาคให้คนอื่นได้โดยที่เราไม่เดือดร้อนนะครับบริจาคไปเลยรวมถึงครับหาโอกาสไปปฏิบัติกรรมฐานครับถือศีล8ปฏิบัติกรรมฐานทำบุญให้ผู้ตกทุกข์ได้ยากทำบุญให้คนไร้บ้านคนไร้เงินปัจจัยในการรักษาชีวิตเป็นโรคเป็นภัยต่างๆนะครับตามกำลังศรัทธาทำแล้วเราไม่เดือดร้อนอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรให้เทพเทวดารักษาและดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎจะเปิดแน่นอนจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีแน่นอนครับโดยสรุปครับหากชาวลัคนาราศีกรกฎไม่ประมาทในชีวิตและระมัดระวังเรื่องที่ผมพูดแล้วครับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎจะผ่านไปได้ด้วยดีช่วงรอยต่อระหว่างปี 2564 จนถึงปี
2565 ชาวลัคนาราศีกรกฎจะสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสและเตรียมรับความเป็นมหามงคลจากการโยกย้ายของดาวพระพฤหัสในวันที่ 8 เมษายน 2565 ดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎจะพลิกแน่นอนครับความเป็นสุภวะมงคลทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในทุกด้านแน่นอนในปี 2565 ครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดลัคนาราศีเดียวกันกับเพื่อนของท่านกับญาติของท่านกับมิตรของท่านหรือท่านอาจจะเห็นคนอื่นว่าเกิดลัคนาราศีเดียวกับท่านทำไมดวงชะตาจึงไม่เหมือนท่านเลยครับสิ่งนี้ครับผมจะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจครับว่าสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ทั้งหมดมาแล้วนั้นเป็นการพยากรณ์จากดวงดาวที่มีการโคจรโยกย้ายโดยเฉพาะดาวอาทิตย์กับดาวพระพุธเพียงเท่านั้นครับยังไม่ได้พยากรณ์ถึงดาวทั้ง10ดวงยังไม่ได้พยากรณ์ถึงพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านที่มีความแตกต่างกันออกไปคนเกิดแต่ละลัคนาราศีแม้ลัคนาราศีเดียวกันแต่ตอนเกิดดาวทั้ง10ดวงโคจรสถิตอยู่คนละที่คนละภพคนละภูมิกันครับถ้าหากท่านอยากจะรู้ดวงชะตาของท่านอย่างแท้จริงครับเพื่อใช้ในการวางแผนชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือท่านต้องการนำไปประกอบธุรกิจครับเพื่อให้อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นวางแผนการทำการตลาดครับ Marketing Plan Business Planning หรืออื่นๆอีกมากมายหรือบางคนจะนำไปประกอบอาชีพหรือเรียนรู้เพื่อประดับความรู้ไว้ก็ตามครับในวันที่ 18-19 ธันวาคม 2564 ส่งท้ายปีนะครับตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นวงเล็บไว้อาจจะเกินเวลาจนถึงทุ่มหนึ่งก็ได้นะครับผมจะเปิดสอน 2 วันเต็มๆครับโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานจะมีการทำเวิร์กช็อปจะมีการสอนตั้งแต่พื้นฐานจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเป็นศูนย์จนถึงขั้นที่ท่านสามารถพยากรณ์ได้เบื้องต้นในพื้นฐานใครสนใจครับเจอกับผมตัวเป็นๆมาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำเรียนรู้กันแบบสมัยใหม่ติดต่อเข้ามาได้ครับทางLINEและเบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับอีกทั้งในช่วงต้นเดือน 4 ธันวาคม 2564 มีปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสเกิดขึ้นใครอยากร่วมบุญกับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราใครอยากส่งดวงชะตาเข้ามาร่วมประกอบพิธีกรรมในการหนุนดวงชะตาเปิดดวงชะตาพิธีกรรมวันนั้นจัดขึ้นเวลา 17:09 นาทีนะครับรวมทั้งจะมีการสวดมนต์เจริญภาวนามีการแผ่เมตตามีการขอขมากรรมถอนคำสาปแช่งสาบานด้วยสามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันครับที่LINE ID เบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะนำไปถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานรวมถึงถ้ายังมีงบประมาณเหลืออยู่เราจะไปสมทบทุนในการสร้างพระประธานที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัยจังหวัดมหาสารคามครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชรวมถึงลูกศิษย์ของผมทุกท่านทุกคนที่ติดตามช่องชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชมาโดยตลอดครับหากเห็นว่าคลิปนี้มีสาระดีๆมีความรู้ต่อมิตรของท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยเผยแพร่คลิปนี้ให้คนได้รู้ทันดวงชะตาได้วางแผนชีวิตได้ท่วงทันในจังหวะเวลาเชื่อมต่อปลายปี 2564 จนถึงต้นปี 2565 นี้ครับขอบคุณที่ติดตามขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ